ถ้าใครได้ติดตามเรื่องราวของแม่น้ำแอมะซอนในตอนที่ผ่านมาอับดุลทิทูบได้พาทุกคนไปสำรวจความมหัศจรรย์ของแม่น้ำใต้ดินที่ไหลซ่อนอยู่ใต้แม่น้ำแอมะซอนแต่ความลับของแอมะซอนนั้นมีมากกว่านั้นวันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับปรากฏการณ์อันน่าทึ่งที่เกิดขึ้นบนท้องฟ้าเหนือป่าแอมะซอนกันครับนั่นก็คือแม่น้ำลอยฟ้ามวลน้ำขนาดมหึมาที่ลอยอยู่บนท้องฟ้าลำเลียงน้ำในรูปแบบของไอน้ำมากกว่าแม่น้ำแอมะซอนข้ามทวีปอเมริกาใต้เป็นปรากฏการณ์ที่นักวิทยาศาสตร์เพิ่งค้นพบเมื่อราว 15 ปีที่ผ่านมาการค้นพบนี้ได้เปิดเผยความลับของสภาพภูมิอากาศโลกและชี้ให้เห็นถึงบทบาทอันน่าทึ่งของป่าในการควบคุมสภาพอากาศที่ไม่เคยมีการบันทึกในตำราอุตุนิยมวิทยามาก่อนร่วมเดินทางไปพร้อมกันครับในตอนแม่น้ำลอยฟ้ามหัศจรรย์แห่งวัฏจักรน้ำเหนือป่าแอมะซอนอีกหนึ่งทางเลือกที่แมทช์กับกิจวัตรการบำรุงสมองของผมที่เพิ่มจากโอเมก้า 3 คือ Clarity Japan Ginkgo Biloba สารสกัดใบแปะก๊วยจากประเทศญี่ปุ่นสร้างสมองที่แข็งแรงและมีสุขภาพสมองที่ดีแบบยืนยาวเหมือนต้นแปะก๊วยพร้อมกันกับผมศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมของแบรนด์ที่ผมไว้ใจได้ที่ clarity.asia/abdulyoutube หรือคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ 1. การค้นพบแม่น้ำบนฟ้าในปี 1998 นักวิทยาศาสตร์จากสถาบัน MIT Reginald Newell และคณะสังเกตเห็นแถบเส้นขนาดใหญ่ยาวหลายพันกิโลเมตรจากภาพถ่ายดาวเทียมเริ่มจากมหาสมุทรแอตแลนติกบริเวณตะวันออกของทวีปอเมริกาใต้ข้ามเส้นศูนย์สูตรเข้าสู่ป่าแอมะซอนเคลื่อนตัวผ่านแอมะซอนไปทางตะวันตกซึ่งต่อมาก็ค้นพบว่าเส้นเหล่านี้คือสายทานไอน้ำขนาดมหึมาที่เคลื่อนที่อย่างต่อเนื่องในชั้นบรรยากาศพวกเขาเรียกปรากฏการณ์นี้ว่าแม่น้ำในชั้นโทรโพสเฟียร์ซึ่งต่อมาได้รับการขนานนามว่าแม่น้ำลอยฟ้าโฮเซมาเร็งโกนักภูมิอากาศวิทยาผู้ทำงานร่วมกับ IPCC เป็นคนแรกที่ใช้คำว่าแม่น้ำลอยฟ้าเขาอธิบายว่ามีบางพื้นที่ในบรรยากาศที่มีกระแสลมแรงกว่าปกติเหมือนช่องทางแคบๆของน้ำซึ่งมีความสำคัญอย่างยิ่งต่อฝนมรสุมทั้งในอินเดียและอเมริกาใต้เจอราร์ดมอสนักบินและนักสิ่งแวดล้อมชาวบราซิลเป็นหนึ่งในผู้บุกเบิกการศึกษาแม่น้ำลอยฟ้าเขามักบินเหนือป่าแอมะซอนเพื่อเก็บตัวอย่างน้ำและบ่อยครั้งที่เขาจะสังเกตเห็นเมฆเหนือต้นไม้คำถามนี้นำเขาไปพบกับศาสตราจารย์อันโตนิโอโนเบรที่แนะนำให้เขารู้จักกับแนวคิดเรื่องของแม่น้ำลอยฟ้ามอสเริ่มเก็บตัวอย่างไอน้ำและวิเคราะห์ว่าโมเลกุลน้ำมาจากมหาสมุทรหรือป่าโดยใช้เทคนิควิเคราะห์ไอโซโทปทำให้เขาสามารถติดตามและทำแผนที่การเคลื่อนที่ของแม่น้ำลอยฟ้าได้ 2. ป่าแอมะซอนต้นกำเนิดของแม่น้ำลอยฟ้าอันโตนิโอโนเบรเรียกต้นไม้ในป่าเหล่านี้ว่าน้ำพุสีเขียวเนื่องจากต้นไม้ขนาดใหญ่ในแอมะซอนสามารถดูดน้ำและคายไอน้ำได้ถึง 1,000 ลิตรต่อวันโนเบรกล่าวว่าลองจินตนาการว่าในแอมะซอนมีต้นไม้ถึง 400,000 ล้านต้นคุณจะมีน้ำพุ 400,000 ล้านแห่งที่ผลิตไอน้ำในปริมาณที่มากกว่าแม่น้ำแอมะซอนเสียอีกจากการคำนวณของโนเบรป่าแอมะซอนระเหยน้ำประมาณ 20,000 ล้านตันต่อวันเข้าสู่ชั้นบรรยากาศเทียบกับแม่น้ำแอมะซอนที่ไหลลงสู่มหาสมุทรแอตแลนติกเพียง 17,000 ล้านตันต่อวันความสามารถในการระเหยน้ำที่น่าทึ่งนี้มาจากโครงสร้าง3มิติซึ่งประกอบไปด้วยความสูงความกว้างและความลึกของป่าต้นไม้1ต้นที่ยืนอยู่บนพื้นที่1ตารางเมตรมีพื้นที่ใบรวมกันมากกว่า150ตารางเมตรทำให้พื้นที่ป่า1หน่วยนั้นมีประสิทธิภาพในการระเหยน้ำมากกว่าพื้นที่มหาสมุทร1หน่วยที่ไม่มีโครงสร้างแบบ3มิติเหมือนกับป่าสกอตต์เซเลสกานักนิเวศวิทยาจากมหาวิทยาลัยแอริโซนาได้ติดตั้งเซ็นเซอร์ในต้นไม้และหอสูงพร้อมเครื่องมือพิเศษเพื่อวัดปริมาณน้ำเลี้ยงที่ไหลขึ้นในลำต้นและไอ้น้ำที่ลอยขึ้นจากป่าได้อย่างแม่นยำช่วยยืนยันว่าการไหลของน้ำเลี้ยงในต้นไม้นั้นมีปริมาณมหาศาลจริงๆ 3. การเดินทางของแม่น้ำลอยฟ้าและสี่เหลี่ยมแห่งโชคจุดเริ่มต้นของแม่น้ำลอยฟ้าคือลมค้าหรือเทรดวินด์จากมหาสมุทรแอตแลนติกที่พัดเข้าสู่ทวีปอเมริกาใต้เมื่อผ่านป่าแอมะซอนลมนี้ได้รับไอน้ำเพิ่มขึ้นอีกมหาศาลจากการคายน้ำของต้นไม้นับแสนล้านต้นสิ่งที่น่าประหลาดใจคือกระแสลมนี้สามารถข้ามเส้นศูนย์สูตรได้
ซึ่งขัดกับทฤษฎีอุตุนิยมวิทยาทั่วไปโนเบรอธิบายว่าโดยปกติแล้วลมค้าจะพัดจากทั้งสองซีกโลกเข้าหาเส้นศูนย์สูตรแต่ไม่เคยข้ามเส้นศูนย์สูตรยกเว้นที่บริเวณมารันเฮาไปจนถึงเฟรนกิอานาพื้นที่ขนาดใหญ่ของอเมริกาใต้ลมค้าเหล่านี้ข้ามเส้นศูนย์สูตรณจุดนี้เข้าสู่แอมะซอนไปจนถึงอาร์เจนตินาโดยในตอนแรกนั้นเขาก็ยังไม่มีคำอธิบายเมื่อแม่น้ำลอยฟ้าเดินทางไปทางตะวันตกมันปะทะกับเทือกเขาแอนดิสซึ่งสูงถึง 6,000 เมตรทำให้ต้องเปลี่ยนทิศทางไปทางใต้การสำรวจภาคสนามชื่อซันเจกนำโดยโฮเซ่มาเรงโกได้ยืนยันการเคลื่อนที่ของมวลอากาศชื้นขนาดใหญ่นี้อันโตนิโอโนเบรได้ตั้งชื่อพื้นที่ที่ได้รับประโยชน์จากแม่น้ำลอยฟ้าว่าสี่เหลี่ยมแห่งโชคหรือลัคกี้ควอดแรงเกิลพื้นที่นี้ครอบคลุมจากคูยาบาทางเหนือถึงบัวโนสไอเรสทางใต้เซาเปาโลทางตะวันออกและเทือกเขาแอนดิสทางตะวันตกตรงกลางพื้นที่นี้มีน้ำตกอีควาซูหนึ่งในน้ำตกที่สวยงามที่สุดในโลกโนเบรอธิบายว่าเพราะเหตุใดทำไมสี่เหลี่ยมแห่งโชคถึงอุดมสมบูรณ์และเปียกชื้นเช่นนี้หากมองดูโลกในลัติจูดเดียวกันเราจะพบทะเลทรายนามิบและทะเลทรายคาราฮารีในแอฟริกาและอัลแบ็กในออสเตรเลียในขณะที่อีกฝั่งของเทือกเขาแอนดิสก็จะพบทะเลทรายอัตาคามาหนึ่งในทะเลทรายที่แห้งแล้งที่สุดในโลกพื้นที่สี่เหลี่ยมแห่งโชคความจริงควรจะเป็นทะเลทรายตรงนี้แต่ไม่เป็นเช่นนั้นเพราะเหตุใดปัจจุบันสี่เหลี่ยมแห่งโชคมีความสำคัญทางเศรษฐกิจอย่างยิ่งเป็นพื้นที่ที่มีประชากรหนาแน่นที่สุดในอเมริกาใต้และเป็นแหล่งผลิตความมั่งคั่ง 70% ของทวีปซึ่งแม่น้ำลอยฟ้าจากป่าแอมะซอนคือคำตอบว่าทำไมพื้นที่นี้จึงอุดมสมบูรณ์แทนที่จะเป็นทะเลทรายเหมือนพื้นที่อื่นๆในลัติจูดเดียวกัน 4. ปั๊มชีวภาพกลไกที่อธิบายแม่น้ำลอยฟ้าอันโตนิโอโนเบรประสบกับปริศนาทางอุตุนิยมวิทยาที่ไม่มีคำอธิบายในทฤษฎีดั้งเดิมนอกจากการข้ามเส้นศูนย์สูตรของลมค้าเขายังสังเกตเห็นว่าตามหลักอุตุนิยมวิทยาดั้งเดิมลมจะพัดจากความดันสูงไปยังความดันต่ำเสมอแต่ในแอมะซอนมันกลับตรงกันข้ามลมพัดจากแอตแลนติกซึ่งส่วนใหญ่ร้อนกว่าแอมะซอนที่เย็นกว่าทำไมลมสามารถพัดจากความดันต่ำไปยังความดันสูงได้เปรียบได้กับการที่รถยนต์วิ่งขึ้นเนินโดยไม่ต้องเปิดเครื่องยนต์ความอยากรู้นำโนเบรไปสู่การค้นพบหนังสือที่เขียนโดยนักฟิสิกส์ชาวรัสเซียวิกเตอร์กอชครอฟและอนาตาเซียมาคาริวาจากสถาบันนิวเคลียร์เซนต์ปีเตอร์สเบิร์กทฤษฎีของพวกเขาเรียกว่าปั๊มชีวภาพซึ่งอธิบายกลไกที่ควบคุมลมและดึงดูดมวลอากาศชื้นจากมหาสมุทรสู่แผ่นดินมาคาริวาอธิบายว่าใบไม้สีเขียวเพิ่มไอน้ำในอากาศเมื่อโมเลกุลไอน้ำลอยขึ้นในชั้นบรรยากาศมันจะพบกับอุณหภูมิที่เย็นลงและควบแน่นเป็นหยดน้ำครอบครองพื้นที่น้อยกว่าในช่วงที่เป็นก๊าซมากและกลายเป็นเมฆเมื่อไอน้ำควบแน่นมันทิ้งช่องว่างในอากาศทำให้ความดันลดลงในส่วนล่างของชั้นบรรยากาศทำให้อากาศชื้นในพื้นที่ใกล้เคียงที่มีความดันสูงกว่าเคลื่อนที่เข้าหาป่านี่คือกลไกที่อธิบายว่าทำไมลมถึงพัดจากมหาสมุทรเข้าสู่ป่าและทำไมสามารถข้ามเส้นศูนย์สูตรได้การค้นพบปั๊มชีวภาพไม่เพียงอธิบายปรากฏการณ์แม่น้ำลอยฟ้าแต่ยังเผยให้เห็นบทบาทสำคัญของป่าในการควบคุมสภาพภูมิอากาศบนทุกทวีปดังที่มาคาริวากล่าวว่าไม่ใช่แค่แอมะซอนแต่ป่าธรรมชาติขนาดใหญ่ทั้งหมดทำหน้าที่เป็นปั๊มชีวภาพทั้งป่าเขตศูนย์สูตรในแอฟริกาป่าปาปัวนิวกินีและป่าโบเรียลของแคนาดาและอลาสกาและแนวป่าของรัสเซียซึ่งขนส่งความชื้นจาก3 มหาสมุทรเข้าสู่แผ่นดิน 5. ละอองวิเศษวิธีการที่ป่าทำให้ฝนตกการค้นพบสำคัญอีกอย่างเกี่ยวกับป่าแอมะซอนคือวิธีการที่ฝนก่อตัวเหนือป่าบ่อยครั้งอเล็กซานโดรอาราอุโจผู้เชี่ยวชาญด้านวัฏจักรคาร์บอนและนักวิทยาศาสตร์จากสถาบันแม็กซ์พลังก์รวมถึงสเตฟานโวลฟทีมวิจัยได้สร้างหอสังเกตการณ์แอตโตสูงกว่าหอไอเฟลพร้อมเซ็นเซอร์ความไวสูงเพื่อเก็บละอองฝอยต่างๆในชั้นบรรยากาศผลการวิจัยแสดงว่ามีโพแทสเซียมจำนวนมากซึ่งเป็นธาตุที่พบมากในเห็ดราสเตฟานโวลฟอธิบายว่านอกจากสปอร์ของเห็ดรายังมีละอองลอยที่อุดมด้วยเกลือโพแทสเซียมถูกปล่อยออกมาซึ่งทำหน้าที่เป็นเมล็ดพันธุ์สำหรับนิวเคลียสการควบแน่นของเมฆและนำฝนมาสู่ป่าฝนทำให้ป่าฝนควบคุมการตกของฝนของตัวเองอันโตนิโอโนเบรเรียกอนุภาคเหล่านี้ว่าละอองวิเศษหรือแฟรี่ดัสต้นไม้ปล่อยสารเคมีที่เป็นละอองวิเศษมองไม่เห็น
แต่มีประสิทธิภาพมากในการดึงดูดโมเลกุลไอน้ำและสร้างหยดน้ำป่ากำลังทำให้ไอน้ำที่กักเก็บความร้อนสงบลงและนำกลับมาเป็นฝนและปล่อยความร้อนขึ้นไปสูงเมื่อการควบแน่นเกิดขึ้นที่ระดับสูง 4-5 กิโลเมตรมันจะปล่อยความร้อนใกล้กับอวกาศมากขึ้นนี่เป็นกลไกการทำความเย็นในแนวดิ่งที่ทรงพลังมากแม่น้ำลอยฟ้าคือประจักษ์พยานของความมหัศจรรย์ที่ธรรมชาติสร้างขึ้นเพื่อรักษาสมดุลของโลกความเชื่อมโยงระหว่างป่าอากาศและน้ำทำให้เรารู้ว่าความจริงป่าไม่ใช่เพียงแหล่งกักเก็บคาร์บอนเท่านั้นแต่เป็นหัวใจของวัฏจักรน้ำและการควบคุมสภาพอากาศโลกการรักษาระบบนิเวศที่วิวัฒนาการมาหลายล้านปีเป็นทางออกเดียวที่จะทำให้โลกยังคงอยู่ต่อไปได้ความท้าทายจึงไม่ใช่แค่การที่มนุษย์เราหยุดทำลายป่าเท่านั้นแต่ต้องเข้าใจบทบาทอันลึกซึ้งของป่าในฐานะผู้พิทักษ์สภาพอากาศของโลกด้วยนั่นเองครับ